เราต้องขอออกมายอมรับแหละว่าในตอนที่มี Request Pull Call มาเนี่ยเราเขียนไม่ออกเพราะความต่างส่วนหนึ่งจากเนื้อหาที่ผ่านมาคือเรื่องของสระว่ายน้ำมันดูไม่เป็นเหตุเป็นผลเหมือนเหตุการณ์ฝังใจหรือมีกระแสแฟชั่นอินเทอร์เน็ตเป็นตัวชักนำนอกจากวิธีการตั้งชื่อก็บอกถึงความชอบสระว่ายน้ำเพียงเท่านั้นหรือจะเรียกความใคร่ไปเลยล่ะเราเลยต้องพักมันไว้และลองมองมันจากมุมอื่นๆดูจนได้มาเขียนเรื่อง Footticker Aero ที่พาเราไปสำรวจประสบการณ์ชีวิตบวกกับอีกหนึ่งเกมที่จังหวะมาพอดีกันและเรียกได้ว่านำเสนอเรื่องพูลคอออกมาได้น่าสนใจมาก Pools ทั้งชื่อทั้งหน้าปกต่างก็บอกว่าแรงบันดาลใจหลักคือกระแสเรื่องสระน้ำทว่าอีกส่วนหนึ่งก็มีบอกไว้ในรายละเอียดด้วยว่าเป็นการผสมกันระหว่าง Liminal Space และ Backrooms ฉะนั้นเสน่ห์ของมันจึงเป็นการรวมตัวของความรู้สึกหลอนความไม่คุ้นเคยที่เจาะจงไปยังพื้นที่สระว่ายน้ำโดยเฉพาะในร่มอย่างที่เห็นจากภาพตัวอย่างของเกมหรือถ้าเข้าไปดูตามคอมมูนิตี้สระในร่มดูจะเป็นรูปลักษณ์ที่ถูกนำเสนอบ่อยๆให้กับสาวกพูลคอเท่ากับว่าภาพรวมแล้ว Pools ก็คือเกมที่พาผู้เล่นเดินผ่านอาคารที่ออกแบบมาให้ว่ายน้ำได้แค่นั้นเหรอก็ตามที่คำอธิบายเกมบอกว่าอีกนั่นแหละมันก็คือ Walking Simulator ไม่มีพิษภัยอะไรมีเพียงบรรยากาศให้เสพความรู้สึกต่างๆก็แล้วแต่ผู้เล่นว่าจะเซนซิทีฟกับสภาพแวดล้อมกับเสียงแค่ไหนเราสปอยให้นิดหน่อยได้ว่าเสียงส่วนมากทำมาดีมีนิดหน่อยที่เหมือนเรื่องบาลานซ์ความหนังเบาไปบ้างไม่มีตัวประหลาดไล่มีแต่ตัวเองที่จำสแกร์ตัวเองเท่านั้น Oh shit, fuck. ใครที่สนใจสามารถลองกดเดโมมาเล่นเองก่อนได้แต่ถ้าใครฟีลอยากลงทุนสักหน่อยราคาไทยจะอยู่ที่220 บาทนั่นอาจจะเป็นราคาที่แพงสำหรับบางคนซึ่งเราคิดว่าคงจะต้องเล่าเนื้อหาให้อีกสักหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่แน่ใจว่าจะลงไปสัมผัสเกมนี้ด้วยตัวเองดีหรือเปล่าอย่างไรก็ตามก่อนจะตัดสินใจใส่เกมนี้ลงไปในตะกร้าลองเช็คสเปคก่อนสักหน่อยเพราะจากที่ได้เล่นมาเกมก็แอบบ้าพลังอยู่ไม่น้อยถึงแม้จะเป็นพื้นที่แคบๆก็เถอะโอเคสิ่งหนึ่งที่เตะตาคนที่ได้ดูทั้งภาพตัวอย่างหรือเทรลเลอร์ของเกมไปแล้วก็น่าจะไม่พ้นกราฟิกมันสวยตั้งแต่พื้นน้ำไปจนถึงแสงและเงาสะท้อนผ่านกระเบื้องปูสาดที่พบได้รอบๆก็ต้องขอบคุณเทคนิคอย่าง Screen Space Reflection ที่กินสเปคค่อนข้างสูงอย่างที่เตือนไปในย่อหน้าที่แล้วนั่นแหละพูดให้เข้าใจสั้นๆคือ Engine จะก๊อปเฟรมที่เรนเดอร์ออกมาแล้วเอาไปประมวลผลกับพวกพื้นผิวมันในระดับต่างๆทำให้มีภาพสะท้อนออกมาค่อนข้างตรงกับพื้นที่ตรงหน้าการมีการ์ดจอดีๆเผื่อไว้เลยค่อนข้างไปทางจำเป็นสำหรับเกมนี้บวกกับผู้เล่นจะได้ผลประโยชน์อีกอย่างก็คือ Upscale ไว้ช่วยเรื่องเฟรมเรทแลกกับมี noise นิดหน่อยเพราะมันมี texture แสงซ้อนอีกทีเพื่อให้มันดูเหมือนทั้งห้องสะท้อนแสงจากน้ำขึ้นมาที่ต้องผ่านมาทางกราฟิกแบบนี้ก็เพื่อให้ทุกคนได้เตรียมใจสักนิดนึงทีมพัฒนาเกมนี้จริงๆก็ยังเป็นทีมเล็กในระดับอินดี้ถ้าภาพซ่าๆพวกนี้ไม่รำคาญตาก็คงต้องไปพบเจออะไรขัดใจอย่าง texture ไม่ตรงกัน Brother, หรือพอปลอยหรือเนี่ยจะเป็นความช่างสองเล็กสองน้อยของเราเองแต่ก็เพราะว่าเกมนี้มันเป็นแนวออกสำรวจในตัวด้วยนะพูดถึงการออกสำรวจแล้วเกมมีเนื้อหาอะไรให้ผู้เล่นบ้างจากที่บอกไปแต่ต้นในราคา220 บาทเกมมันก็จะไม่ได้ใหญ่อะไรทั้งเกมมีให้เล่น6เลเวลแต่ละเลเวลจะใช้เวลา 10-20 นาทีแล้วแต่ความอยากเดินไปตามโซนต่างๆเกมให้อิสระผู้เล่นในการใช้เวลาได้เลยตามที่บอกว่าไม่มีมอนสเตอร์มาไล่แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอันตรายนะเราก็ไปเจอเป็ดหลอกมาแล้วก็ไม่ขนาดนั้นก็แค่มีโซนน้ำลึกที่มันกลับขึ้นมาไม่ได้เกมจะย้อนเวลาให้เรากลับไปยังเช็คพอยต์ส่วนพื้นที่แต่ละเลเวลก็อาจจะวนๆงงๆหน่อยด้วยความที่มันมีทั้งทางตันเขาวงกฏแล้วก็ห้องลับที่ก็ต้องไปหากันเองใครที่กังวลว่าทั้งเกมจะเป็นแค่กระเบื้องปูสาดน้ำล้วนๆอันนี้วางใจได้เราจะได้เดินผ่านโลเคชั่นที่หลากหลายตั้งแต่ซาวน่าพิพิธภัณฑ์โรงแรมร้างกรุงเทพหลังฝนตกดาวฮาโคเนนไปจนถึงสถานที่อันทรงพลังซึ่งการจะไปถึงแต่ละที่ที่ว่ามาก็สุดแล้วแต่เซนส์การออกสำรวจของแต่ละคนอีกอย่างที่เราจะขอหยอดเผื่อไว้หน่อยก็เป็นเรื่องของเนื้อเรื่องละกัน
ทีมพัฒนาบอกว่ามันไม่มีหรอกสิ่งนี้แต่มันก็อาจจะช่วยเสริมรออะไรให้กับ Backrooms ก็ได้เพราะว่าหนึ่งในแรงบันดาลใจก็มาจาก Level 37 หรือ Pool Rooms ก็คือชั้นที่เป็นสระน้ำบวกกับความที่มันมีองค์ประกอบของกล้องวิดีโอซูมเข้าซูมออกรวมกับภาพกรอกลับถ้าตัวละครไม่ได้ถือกล้องวิดีโอมาเก็บภาพก็คงเป็นพวกหัวกล้องจากสกิปปี้ดี้อะนะแล้วก็เรื่องไม่มีมอนสเตอร์เราไม่ได้โกหกนะแต่อยากบอกว่ายังไงก็ผูไว้ตาแบ่งกันสักหน่อยทริปนี้เราไม่ได้มาคนเดียวถ้ามองหาดีๆก็อาจจะเจอเพื่อนขี้อายหลบอยู่ก็ได้ Oh shit, brother. ส่วนสายขี้เหงาลองทักคุณพวกนี้เล่นๆเอาก็ไม่เสียหายลงไปใช่ไหมทุกคนหลังจากที่ได้ใช้เวลาในมิติสระน้ำเราก็พอเข้าใจถึงความหลงไหลในพื้นที่เปียกชื้นพวกนี้ขึ้นมาบ้างเราจะไม่เรียกว่าความสวยแล้วกันนะเพราะว่าสำหรับบางคนเนี่ยการออกแบบของพื้นที่พวกนี้สามารถมอบความรู้สึกอึดอัดแทนได้บางห้องที่ดูไร้เหตุผลบางห้องที่มีอันตรายจากการจมน้ำซ่อนอยู่ต่างก็จุดประกายให้เกิดความกังวลกับหลายคนและมันก็ไม่ได้ไร้ซึ่งจุดหมายปลายเหตุสักทีเดียวถ้าว่าตรงนี้ก็ต้องโน้ตไว้สักนิดกับความเป็นฟิกชันจากเว็บแฟนดอมคือบนเพจมีคนเขียนเนื้อหาตีความเลเวล37ไว้แล้วแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกต้องกับทุกคนนะยังไงก็ตามเราจะขอนำเสนอให้ด้วยเพื่อเป็น reference ให้กับการเล่าเรื่องต่อไปที่แห่งนี้ไม่ได้ผูกกับโลกความจริงหากแต่เป็นโลกที่สะท้อนจิตใจของผู้มาเยือนเป็นภาพย้ำถึงอารมณ์จากข้างในถูกกลั่นกรองออกมาเพื่อรอกับสถานที่ที่ช่วงชีวิตปกติไม่อาจคำนึงถึงการออกสำรวจห้องเหล่านี้ให้ความรู้สึกไม่ต่างกับในฝันทั้งหมดแม้ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาทว่าก็มีขอบเขตข้าพเจ้าเองเชื่อว่าสัตว์เหล่านี้เป็นการสะท้อนสภาวะทางจิตใจสำหรับปัจเจกบุคคลมันก็คงไม่แปลกหรอกเนาะถ้าทุกคนจะไม่อินกับแต่ละแบบที่มีในเกมจากข้อความที่ว่าไปการออกแบบเลเวลในเกมนี้ก็คือสภาพจิตใจของทีมพัฒนาจะถูกต้องแค่ไหนก็ตามมันก็พอบอกเราได้ว่าประสบการณ์กับสัตว์น้ำของแต่ละคนน่ะไม่มีทางเหมือนกันซึ่งมันก็ทำให้เราต้องดำดิ่งไปในสมองตัวเองเพื่อหาว่าอะไรที่ทำให้เราสนใจสระน้ำได้บ้างและเชื่อไหมว่าเราก็ได้พบเจอกับความหลากหลายทางกิจกรรมมันเปียกโชคนี่อย่างไรก็ตามอีกหนึ่งข้อเลยที่ละเลยไม่ได้คือความรู้สึกเหมือนฝันที่ได้เดินทางผ่านพูลรูมมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะเมื่อคนจำนวนมากสามารถมีความฝันที่คล้ายกันจนเรียกได้ว่าเป็นฝันเดียวกันได้ฉะนั้นเราก็อยากจะพูดถึงเรื่องความผูกพันของมนุษย์ที่มีต่อมวลน้ำสักหน่อยมันอาจจะไม่ได้มาจากหลักฐานหรือข้อมูลแน่นอะไรมากแต่เราก็เชื่อว่ามันคือส่วนหนึ่งของทุกๆคนจริงๆจะให้พูดว่าของเหลวแต่แรกก็อาจจะไม่สบายหูคนจำนวนหนึ่งเลยอะนะคือถ้าให้บอกว่ามนุษย์คนหนึ่งมันไปผูกพันกับน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่มันก็เริ่มได้ตั้งแต่ในท้องแม่แล้วแต่เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นเราขอ ref Death Standing ละกันซึ่งในลุคไซไฟเนี่ยมันก็ต่อไปกับแนวคิดชีววิทยาในโลกจริงเมื่อเราย้อนกลับไปในสมัยที่บรรพบุรุษของเราพยายามจะขึ้นมาใช้ชีวิตบนบก ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าลึกๆเราก็ยังมี DNA ที่ชวนให้คิดถึงยุคสมัยที่ยังคงเป็นสัตว์น้ำกันอยู่คือเราก็มีประชากรหย่อมหนึ่งที่มีเหตุผลแนววันพีซว่าทะเลมันเรียกร้องหรือแม้กระทั่งอยากจะออกไปอาศัยอยู่กลางทะเลถึงแม้จะต้องพึ่งเครื่องช่วยหายใจก็ตามไหนจะยุคสมัยที่มีการล่องเรือออกสำรวจถึงแม้จะบอกว่าเป็นการออกไปหาแผ่นดินใหม่แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าการอยู่บนเรือนานๆทำให้เกิดความโหยหาวิวสีครามขึ้นมาบ้างในขณะเดียวกันเนี่ยเพราะความโหยหาแผ่นดินที่ว่าไปก็ทำให้มนุษย์เหมือนใต้น้ำไปพร้อมๆกันใดๆที่ดำลงไปใต้ผืนน้ำจึงกลายเป็นบ่อแห่งความหวาดกลัวเมื่อไม่ได้ใช้เวลาศึกษาสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็เกิดเป็นปมเงินงำที่มีเพียงจินตนาการช่วยต่อยอดตำนานเรือล่มและเหล่าอสุรกายใต้บาดาลจึงกำเนิดขึ้นทาลัสโซโฟเบียอาการหวาดกลัวมวลน้ำขนาดใหญ่เกิดจากความไม่รู้สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้มหาสมุทรทะเลสาบหรือแม้กระทั่งแอ่งน้ำที่ดูเหลือเกินความจริงมันก็เป็นขั้วตรงข้ามกับย่อหน้าที่แล้วนำมาสู่การปะทะกันในจิตใจจะหนักจะเบาอันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนและเราก็มองว่าการพยายามพิชิตความไม่รู้พวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาซึ่งความหลงไหลไปกับน้ำปริมาณมากขนาดนี้นี่ก็เป็นเหตุผลให้เราเชื่อว่าภูคอเป็นเรื่องของน้ำในสระมากกว่าถึงงั้นภาพของกระเบื้องขัดมันและเครื่องเล่นเสริมความสนุกสนานก็ต้องพ่วงมาด้วยเนื่องจากอีกความสามารถของเรามนุษย์อย่างที่ได้พูดไปว่าพวกเรามีความพยายามที่จะพิชิตความไม่รู้ภายใต้ข้อความเดียวกันมันก็มีความต้องการพิชิตธรรมชาติปนอยู่และสระน้ำก็คือหลักฐานความสำเร็จในการเอาชนะทะเลอันกว้างใหญ่มนุษย์สามารถกักน้ำไว้ในพื้นที่ที่พวกเขาต้องการเพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆแต่มันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นพวกเราเสริมของตกแต่งสิ่งอำนวยความสะดวกและอะไรที่ให้ความบันเทิงลงไป 360
กำแพงที่กั้นระหว่างบนบกกับใต้น้ำจึงหดลงไปเหลือแค่ตัวคนหนึ่งว่าอยากทำอะไรมันก็วนกลับมาที่ความหลงใหลที่เกริ่นไปนั่นแหละบางคนหาความสงบได้บางคนใช้เป็นกิจกรรมทางศาสนาบางคนก็ใช้พัฒนากล้ามเนื้อในทางกลับกันจินตนาการที่ยังโลดแล่นก็พาไปสู่ความคิดที่ว่าถ้าสระปิดยังไม่ปลอดภัยล่ะในช่วง 20 ปีที่ผ่านมายังมีเคสเสียชีวิตจากการจมน้ำในสระสูงถึงหลักพันและนั่นก็แค่ในอเมริกาแปลว่ามีคนในจำนวนหนึ่งที่ยังมีทัศนคติติดลบกับทะเลปลอมนี้อยู่หรือถึงไม่มีความห่วงชีวิตของตัวเองก็สามารถนำไปสู่การต่อเติมสถาปัตยกรรมอ่างเก็บน้ำพวกนี้ให้มันดูหลุดจากกรอบและความแหวกแนวบางครั้งก็พาความอึดอัดมาหาด้วยถึงแม้จะเป็นคนที่คุ้นเคยกับสถานที่อันเป็นแม่แบบไปแล้วก็ตามซึ่งมันก็น่าสนใจเอามากเมื่อมองถึงความย้อนแย้งที่เข้ามารวมตัวกันจนเกิดเป็นคุณลักษณะของภูคอขึ้นมาทีนี้ก็มาถึงเรื่องของสระว่ายน้ำที่ผ่านชีวิตเราไปบ้างก็ต้องขอย้ำว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของตัวเองที่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะตรงเรื่องหรือมีใครมีความรู้สึกร่วมกันแค่ไหนที่แน่ๆเราบอกได้ว่าความฝันเกี่ยวกับน้ำมันยังไม่ถึงขั้นไปสาสภาพเดียวกับในเลเวล37และเราก็มีความย้อนแย้งบางอย่างจากความชอบการว่ายน้ำของเราที่เราบอกว่าชอบว่ายน้ำจะเชื่อไหมล่ะว่าตอนเด็กๆเราเขียนวิชานี่คาบเรียนว่ายน้ำอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าถึงได้เพราะหลายโรงเรียนก็ไม่ได้มีสถานที่พร้อมบวกกับการต้องมีครูที่เข้มงวดพอตัวเพื่อรองรับเด็กซนที่เข้ามาเรียนฉะนั้นก็คงไม่แปลกที่จะมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งจะมีความรู้สึกต่อต้านคาบเรียนนี้ยังไงก็แล้วแต่มันก็มีช่วงท้ายคาบที่พอจะทำให้เราไม่ต้องหนีเรียนบ่อยๆใช่เราหาเรื่องไม่ลงสระบ่อยมากคือพอครูสอนท่าว่ายน้ำเสร็จเขาก็ปล่อยเด็กเล่นกันตามสบายทำให้มันตบท้ายด้วยความรู้สึกสนุกสนานไม่ว่าจะสาดน้ำกันหรือเอาโฟมว่ายน้ำมาตีเอาฮามันก็ทำให้สระที่สูงท่วมหัวเด็กตัวเล็กๆดูน่ากลัวน้อยลงมากถึงขนาดที่ว่าถ้าเป็นเรื่องเล่นน้ำเราไม่พลาดแน่ก็มาตรงกับตอนที่หมู่บ้านได้ต่อเติมสโมสรให้มีสระน้ำพอดีทำให้เราก็หาเรื่องไปลงสระที่นั่นบ่อยๆด้วยความที่อยู่ใกล้และไม่ต้องมีครูมาคุมเข้มไหนจะช่วงหน้าร้อนแทบจะเป็นสวรรค์ของเด็กเลยล่ะจนกระทั่งเราเข้าสู่ปลายมัธยมที่อดีตตรงนี้ก็กลับมาหลอกหลอนเราอีกครั้งช่วงเวลาที่ไปแลกเปลี่ยนที่เยอรมนีเราเข้าไปนั่งเรียนคลาสม.4 คาบพละของเขาก็ดันมีวิชาว่ายน้ำและมันก็เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวฤดูหนาวที่มองออกไปนอกกระจกและเห็นหิมะกองอยู่นั่นคือวิวจากสระน้ำเลยบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกเวลานึกถึงสระว่ายน้ำในร่มสำหรับบ้านเรามันจะเป็นแบบมีหลังคาครอบอยู่ไม่ได้กันลมอะไรสิ่งที่เราไปเจอถือว่าเปิดโลกอยู่ไม่น้อยมันก็คือสระว่ายน้ำแบบมาตรฐานมีเลนว่ายมีจุดออกตัวเรียบร้อยแต่อยู่ในอาคารซึ่งมันก็หาได้ทั่วๆไปเพราะว่าบ้านเราที่ไปอาศัยอยู่ด้วยก็มีอีกหนึ่งแห่งใกล้ๆความทรงจำที่พอจะมีจากคาบเรียนที่ว่าไปก็มีอยู่2 อย่างคือน้ำเย็นมากอย่าคิดว่าเขาจะอุ่นสระให้มันสบายตัวนะแล้วก็ครูสอนกับเพื่อนๆซัพพอร์ตกันมากคือต้องพูดถึงครูอีกหน่อยว่าภาพจำเขาก็ไม่ต่างจากครูพละสมัยเด็กนะคือตัวใหญ่ดุหน่อยถ้าเรียกว่าเป็นครูคนเดียวกันแต่ไปตัดหน้าฝรั่งมาใส่แล้วย้อมผมทองก็คงไม่ผิดไปแค่ตอนสอบท่าเขามายืนให้กำลังใจพร้อมกับเรียกเพื่อนในห้องมาด้วยแต่ก็ยังคุมท่าให้เราไปถึงสุดขอบภาพจำตรงนี้มันก็เปลี่ยนชีวิตเราไปนะเพราะหลังจากนั้นเวลาเรามองหาสระว่ายน้ำใกล้บ้านเราไม่ได้ต้องการจะไปเล่นสาดน้ำอะไรละเราอยากลงไปว่ายออกกำลังกายเพราะไหนๆเราก็ได้บัฟทนน้ำเย็นมาแล้วด้วยเรื่องนี้เราว่าแปลกสำหรับบ้านเรานะสระน้ำก็ดูจะเป็นของคู่กับคนไทยมีตั้งแต่ประจำหมู่บ้านของชุมชนไปจนถึงบนคอนโดโดยที่ความนิยมส่วนมากมันจะเป็นเรื่องของความบันเทิงซะมากกว่าก็ลามไปให้เกิดส่วนน้ำซึ่งเราก็เข้าใจนะว่าอย่างหลังมันมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่เยอะไปสำหรับบางคนยิ่งแนวสวนสนุกเน้นเครื่องเล่นก็คงจะเสียขนนักแข่งเอาได้ง่ายๆยังไงก็ตามจะสระหรือสวนพวกเขาก็ดูจะเป็นตำนานปรำปราถ้าหากไม่ถามคนในพื้นที่ก็แทบไม่รู้เลยว่ามีสิ่งนี้อยู่และยิ่งแปลกไปกว่านี้คือมันมีอยู่สวนน้ำหนึ่งที่ติดอยู่ในความทรงจำของเราเป็นภาพลางๆและทุกวันนี้เราก็ยังหามันไม่เจอแต่ก่อนจะเป็นเรื่องลี้ลับเรามาพูดถึงความแรงของสวนน้ำกันก่อนเราโตมากับการได้ยินสวนสยามเป็นสวนน้ำแห่งเดียวในกรุงเทพทั้งที่ตามห้างก็มีโซนของพวกเขาจัดไว้ด้วยถึงจะไม่เยอะก็เถอะมันก็ตลกดีที่เรามารู้ตอนหลังจากที่ได้ไปสวนน้ำที่ห้างสาขาต่างจังหวัดแทนเรามีโอกาสได้ไปเยี่ยมผู้ใหญ่ที่โคราชค่อนข้างบ่อยและเราก็มีลูกพี่ลูกน้องอยู่ฝั่งนั้นกันด้วยแน่นอนเด็กๆก็จะต้องหาอะไรเล่นไปเรื่อยตอนนั้นห้างที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆคือเดอะมอลล์และที่นั่นก็มีสวนน้ำในตัว
แก๊งตัวเล็กในครอบครัวคือไม่พลาดแน่ตอนนั้นแบบเห่อจากทั้งความใหม่และความไกลบ้านด้วยทำให้เป็นหนึ่งในที่ที่ลืมไม่ลงบวกกับประสบการณ์สวนน้ำมันมีจำกัดอยู่แค่นั้นจริงๆของในเมืองกรุงเทพเรียกว่าไม่ได้เหยียบเลยไปเหยียบอีกทีก็ตอนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนั่นแหละนอกจากสระน้ำเพื่อการเรียนรู้แล้วเราก็ได้ไปเจอสระในร่มเพื่อความบันเทิงและที่เหมือนกันคือไปหน้าหนาวเราจำได้เลยว่ามีโซนสระน้ำอุ่นที่ต่อยาวออกไปข้างนอกพื้นกำลังเกาะตัวเป็นน้ำแข็งเลยน้องชายของครอบครัวอุปถัมภ์ก็ท้าเราให้แข่งกันอยู่นอกสระให้นานที่สุดไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่แต่มันก็อดไม่ได้เลยนะนอกจากนี้ก็มีสไลเดอร์มีที่กระโดดสูงแล้วก็มีสระรวมขนาดยักษ์ภาพที่เห็นคือชาวเยอรมันก็มาหาความสนุกกับสวนน้ำเยอะเหมือนกันแฮะขนาดนั่นช่วงหิมะตกทีนี้ก็มาถึงสวนน้ำลับที่เราก็แยกไม่ออกว่ามันคือความฝันหรือความทรงจำมันปนกันด้วยความที่ตอนนั้นเราก็เป็นเด็กประมาณอนุบาลได้แม่ที่ชอบพาเราไปผจญภัยก็พาเราไปเจอกับสวนน้ำเงาๆแห่งหนึ่งภาพที่นึกกี่ครั้งก็คือมันเป็นในอาคารมีบันไดเลื่อนสระน้ำแบบมาตรฐานที่มีเครื่องเล่นซึ่งก็มีอยู่2 อย่างที่เรานึกออกเพราะอันนึงมันสนุกอีกอันมันทรมาไทส์เด็กตัวน้อยๆเริ่มจากอย่างหลังละกันมันคือเรือบัมป์แล้วนึกภาพเราลงไปเล่นคนเดียวในขณะที่สระน้ำมันใสจนเห็นความลึกก็น้ำตาแตกมันตรงนั้นแหละพนักงานต้องลากเรากลับเข้าไปจากนั้นก็ไปต่อกันด้วยล็อกสไลด์ไอ้รถไฟตกน้ำนั่นน่ะรายละเอียดที่ประหลาดที่สุดก็คงจะเป็นฉากกั้นอะคริลิกข้างๆเพื่อกันน้ำสาดไปข้างนอกและแน่นอนรอบนั้นก็มีแต่เรากับแม่ที่นั่งไปหมดความทรงจำจากสารลับนี่แหละถามแม่ทุกวันนี้ก็นึกไม่ออกนั่นก็เลยเป็นเหมือนกับเรื่องหลอกหลอนในหัวมาจนถึงทุกวันนี้ใครที่พอจะนึกอะไรออกบอกกันได้นะจะได้หลับสนิทอีกสักนิดหนึ่งจากภาพรวมของสระน้ำต่างๆที่เราได้ผ่านมาเนี่ยมันก็มีคาแรคเตอร์หนึ่งที่ชัดนะนั่นก็คือมันมีชีวิตชีวาตลอดไอ้สระลับนั่นก็อย่างน้อยมีพนักงานนั่นแหละเราจะบอกว่ามันเป็นแหล่งแฮงเอาท์อีกที่สำหรับคนจำนวนมากมีน้อยคนที่จะได้เห็นสระน้ำโล่งๆถ้ามันไม่ได้ถูกทิ้งร้างก็จะเป็นผู้ดูแลมาเปิดปิดสระแม้แต่สื่อบันเทิงก็ไม่ค่อยนำเสนอสระน้ำที่ไร้ซึ่งเงาคนถ้าไม่ใช่ฉากฆาตกรรมเบาสุดที่เห็นก็นึกออกคือเชอร์ล็อกของเบเนดิกต์คัมเบอร์เบเนดิกต์คูคัมเบเนดิกต์เคาน์เตอร์เบเนดิกต์ทรานส์เบเนดิกต์คัมเบอร์แบทช์ตอนท้ายของซีซั่นแรกพอมาเป็นสภาพแบบแบ็กรูมก็คือหลุดทุกสามัญสำนึกปกติและนั่นก็คงจะไปกระตุกต่อมอะไรสักอย่างของคนที่ได้ผ่านมาเห็นสระจากต่างโลกพวกนี้ให้สันนิษฐานขั้นต้นมันก็คงเป็นความกลัวหรือความสงสัยที่มีต่อพื้นที่อันลึกลับและซับซ้อนเมื่อเราผสมกับอาการโฟเบียที่พูดมาก่อนหน้าและกับอีกความเป็นไปได้ที่รองลงมาคือป้าคนึงจิตอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นพื้นที่แบ่งปันเวลาให้กับผองเพื่อนหรือครอบครัวเราว่ามันแปลกดีเหมือนกันที่ช่วงเวลากันไปสวนน้ำหรือสระน้ำเรื่องความสนุกจะไม่เกิดขึ้นกับวัยทำงานโดยปกติคนที่ไปลงสระในวัยนี้คือต้องการออกกำลังกายแปลว่ามันจะต้องมีช่วงเวลาให้นึกถึงความหลังที่ได้สัตว์น้ำกระโดดทิ้งตัวหรือปล่อยจอยไปกับผิวระยิบระยับนี่และเกมพูลก็มีการใส่ห่วงยางสีสันสดใสเข้ามารวมถึงสไลเดอร์ให้ผู้เล่นได้มีปฏิสัมพันธ์กับมันซึ่งก็เป็นเรื่องที่หายากแล้วเมื่อเหล่ามนุษย์เงินเดือนต้องก้มหน้าก้มตาประคองให้ชีวิตยังอยู่รอดฉะนั้นก็ไม่แปลกที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งคอที่ไปกระตุกต่อมความนอสตาเจียขึ้นมาทว่าอีกหนึ่งต่อมที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปเพราะมันก็ไม่ได้ชัดเจนด้วยนะก็คือต่อมความสะอาดอันนี้ก็ต้องบอกว่าถูกพ่วงมาด้วยกับการถูกเรนเดอร์เป็น 3D เนื่องจากพวกคราบเลอะหรือตะไคร่คนปั้นก็ต้องจงใจเซตให้มี texture บน texture อีกทีเราเองที่ลองขึ้นโมเดลมาบ้างก็พอเข้าใจผสมน่ะมันไม่ยากแต่จะให้สวยด้วยก็ต้องใช้เวลาเก็บรายละเอียดไม่เหมาะสมกับสิ่งที่คาบเส้นระหว่างความจริงและความฝันบวกกับมันมีอีกคอหนึ่งที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ Clean Core ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเน้นความสะอาดยกตัวอย่างให้ง่ายๆว่ามันคล้ายกับ Helvetica Aqua Aero แต่เอาองค์ประกอบที่เป็นธรรมชาติออกและแทนที่ด้วยสบู่หรืออุปกรณ์ทำความสะอาดอื่นๆใครที่สนใจลองไปหาอ่านกันเพิ่มเติมได้ส่วนเราจะทิ้งท้ายความเป็น 3D ให้กับหนึ่งศิลปินออนไลน์ที่มีผลงานพูลคอที่จัดว่าน่าสนใจมากจาเร็ดไพค์ไปตามลิงก์ที่ขึ้นบนจอได้เลยหรือเปิดลิงก์จากรายละเอียดข้างล่างก็ได้โอเคเรามาพูดถึงความประหลาดของสระว่ายน้ำกันอีกสักหน่อยละกันลองตัดฟังก์ชันกันเป็นบ่อน้ำแล้วมองมันเป็นห้องดูในมุมนี้สระว่ายน้ำก็เปรียบเทียบได้กับห้องแบบ inverted คือเราก็นึกคำที่ดีกว่านี้ไม่ออกคิดตามนะผนังที่ปกติมันตั้งสูงขึ้นมาถูกดันลงพื้นไปแทนพื้นที่ว่างก็ถูกเติมด้วยน้ำกำแพงใช้ตกแต่งไม่ได้เพราะกระเบื้องมีโอกาสแตกเป็นเสียงๆจากการเจาะและทางเข้าออกก็ไม่เพียงส่วนที่เป็นพื้นไม่ก็เพดานแล้วแต่จะมองจากมุมไหนทีนี้ลองเอาที่จินตนาการได้มาต่อเป็นห้องให้มันเกิดเป็นอาคารสักหลังถ้านั่นเป็นเรื่องยาก
เราเข้าใจเพราะเราก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันแหละแต่เก็ตฟิลใช่ไหมว่ามันขัดกับตรรกะพื้นฐานของพื้นที่ในร่มนั่นก็จัดเป็นอีกหนึ่งคาแรคเตอร์ของภูคอมันก็พาเราวนกลับมาที่ข้อความที่เราได้พูดถึงไปตอนต้นสภาวะจิตใจที่บิดเบี้ยวไม่จำเป็นต้องนำเสนอออกมาในสภาพสีฉูดฉาดหรือใส่น้อยฟิลเตอร์จนมองไม่ออกบางครั้งมันก็เป็นสถาปัตยกรรมที่ดูไร้เหตุผลที่จริงๆแล้วก็มีหยอดข้อความไว้ตามจุดต่างๆชัดเจนบ้างหรือต้องมานั่งวิเคราะห์กันบ้างด้วยความที่มันก็ยังมีการจัดเก็บกันมวลน้ำก็อาจจะสื่อถึงก้อนความคิดหรือไม่ก็ความรู้สึกที่อยากจะใช้ฝังความทรงจำอื่นๆเสียงเพลงหลอนหูมาจากวันแย่ๆที่รูเมทนั้นอยากไปคาราโอเกะพวกของเล่นหรือแม้กระทั่งสถานที่อันเป็นส่วนรวมผู้คนมาจากความสัมพันธ์ที่โรยราไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ทุกคนมีสิทธิ์จะตีความไปได้ตามความเข้าใจของตัวเองทั้งนั้นและนี่ก็คือการเดินทางของเราผ่านภูคอและ Backroom Level 37ซึ่งก็เดินทางจริงๆแหละเกมพาเราไปแบกว่ายท่ามกลางมวลน้ำมหาศาลและก่อนจะได้กลับขึ้นมาเราก็รับรู้ได้ถึงความหนาแน่นและแรงตีกลับที่ส่งผลให้กับการเคลื่อนไหวอยู่ไม่น้อยนั่นก็พูดได้ถึงสภาพความคิดที่ไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่หรือจะตัดสินใจอะไรก็หนักใจไปหมดก็ได้เราไม่ได้คาดหวังเลยว่าการลงไปเล่นเกมแล้วกลับมาเขียนสคริปต์ให้คอนี้จะกลายเป็นเรื่องจิตวิเคราะห์ไกลๆด้วยอิมเพรสชันแรกของเราเกี่ยวกับเรื่องสระเนี่ยมันมาจากความชอบซะมากกว่าแต่พอลองได้ใช้เวลากับมันกลายเป็นว่าความหลงไหลพวกนี้อาจจะเริ่มมาจากความอยากรู้อยากเห็นและความพยายามที่จะเข้าใจเรื่องหนักหัวต่างๆผ่านรูปลักษณ์ของสระว่ายน้ำโอเคไม่เซฟ แน่นอนแหละมันก็ไปตรงใจแค่กับคนส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอาจจะรับรู้ผ่านสภาพที่เป็นหมอกควันหรือเป็นห้องหนังสือทุกคนต่างมีจินตนาการที่ไม่เหมือนกันหรือจะไม่มีเลยก็ได้สำหรับสภาพอะเฟนเตเชียผู้ที่ไม่สามารถนึกภาพประกอบในหัวได้ขอยังไม่อธิบายเรื่องนี้ละกันเพราะมันก็ต้องใช้เวลากับการเล่าอีกเยอะแต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่อินกับความหนักอกหนักใจนะมันแค่เป็นมวลที่จัดแจงลักษณะออกมาไม่ได้สรุปแล้วเราได้อะไรจากเรื่องนี้ล่ะทุกคนมีเรื่องอยู่ในหัวจะเล็กจะใหญ่หนักเบาหรือสถานการณ์จะยังไงก็ตามในยุคที่คนถูกสอนให้ระวังตัวเองแล้วมันก็มีข่าวที่โยงมาถึงตัวได้ทุกชั่วโมงเนี่ยเป็นธรรมดาที่จะเกิดความกังวลแต่แน่นอนว่าความที่มันมาจากแหล่งที่วัดระยะไม่ได้จริงๆแบบอินเทอร์เน็ตหรือจะป่าข้างบ้านที่ได้ยินเขาคนนั้นว่ามาเนี่ยบางเรื่องก็ต้องถูกวางใส่บ่อพักลงไปก่อนถ้าว่าข้อมูลที่เข้ามาเรื่อยๆในขณะที่ของที่ต้องเอาออกยังไปไม่หมดสมองก็ต้องจำใจขยายที่เก็บความกังวลไว้เลยนะพอเรื่องที่ว่าไปทับถมกันบ่อยๆมันก็เหมือนสัญญาณไฟบนรถเตือนตรงๆว่าต้องเช็คสภาพแล้วแต่ใครจะพร้อมทันทีล่ะก็ออกมาเป็นการแสดงความกังวลในรูปแบบอ้อมๆที่พอจะช่วยให้การสรรหาคำอธิบายความรู้สึกณขณะนั้นมันง่ายขึ้นเราเชื่อว่าความลังเลส่วนหนึ่งก่อนที่จะไปหาคำปรึกษามีที่มาจากการที่ไม่รู้จะเอาอะไรมาอธิบายแล้วพอมาเจอสิ่งที่ตรงใจบางครั้งมันก็เพียงพอจากการรู้สึกว่ามีคนอื่นรับรู้สถานการณ์ถึงงั้นเราก็ไม่อยากให้หยุดแค่การแสดงออกกับชุมชนออนไลน์เพราะอย่างเราเองก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญอะไรออกไปให้คนที่สามารถแนะนำต่อยอดจากการรับรู้ตนเองช่วยอีกแรงจะดีกว่าจะได้เพิ่มโอกาสพ้นลูปอารมณ์ออกไปได้ฉะนั้นดูแลตัวเองกันด้วยไว้เจอกันวิดีโอหน้า